ฉะเชิงเทราบางน้ำเปรี้ยวนู่นปัจจุบันกับฉะเชิงเทรารถไฟใกล้ๆกำลังจะมาแล้วนิดเดียว Here we go come on come on see you there onบางน้ำเปรี้ยว railway station to go again to go to the วัดบางแตน here we go here we go again พอพรุ่งนี้มาลืนก่อนหน้าหนาวแล้วก็ผมก็ไม่ใช่นักตกปลาอยู่แล้วไงประเด็นสามารถได้ฮัลโหลฮัลโหลบางแตน riverside campgroundนี่คือลงไอ้สถานีบางน้ำเปรี้ยวนี่ใกล้สุดแล้วเหรอเอ็นตะกี้เขาบอกว่าดินแดนสามแม่น้ำเหมือนกันได้ไปถึงคนที่สี่เขามาแล้วเหรอกลับไปแล้วแต่ทะเลไงเขาอยากมาแม่น้ำ From here to เขาใหญ่ or the big mountain ปกติเขามากางเต็นท์บนแพนี่นะแล้วก็ตกปลากัน Alright here we go again